ระยะนี้ลมมีกำลังอ่อนลงจุดความร้อนเพิ่มขึ้นลองมาดู10อันดับจังหวัดที่มีคุณภาพอากาศที่ย่ำแย่ที่สุดนะครับอันดับที่10สุพรรณบุรีอันดับที่9กาญจนบุรีอันดับที่8ลพบุรีอันดับที่7ราชบุรีอันดับที่6อยุธยาอันดับที่5สมุทรสาครอันดับที่4สิงห์บุรีอันดับที่3สระบุรีอันดับที่2สมุทรสงครามและอันดับที่1จังหวัดอ่างทองนะครับ